วันดีสนุกฟรีดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้สาวเช็ควันนี้เปิดบ้านต้อนรับสามสาวเฟย์เพิร์ทและปรางนักแสดงจากซีรีส์ My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 ตอนสโนไวท์แต่คาแรคเตอร์ที่แต่ละคนได้รับดูแบบขัดกับตัวเองเหมือนกันนะใช่ไหมคาแรคเตอร์ในเรื่องอย่างเงี้ยก็คือเราจะแบบคอยเราจะแล้วว่าแบบบิวตี้เธอแปลกๆแต่ว่าคนนี้คือเขาก็ยังโง่อยู่ใช่ไหมเฟย์ในเรื่องเราไม่จะกี้เห็นเขาไม่ยังโง่แต่ว่าที่นี้ดูอ่ะก็โง่จริงใช่ไหมและพบกับศิลปินคอคนเพื่อชีวิตเสถียรทำมือที่กลับมาปล่อยเพลงอีกครั้งในรอบ 2 ปีเพลงที่เราได้ร้องไปเนี่ยเป็นเพลงดังของพี่เสถียรด้วยเป็นเพลงดังของอาจารย์เลยทำไมเลือกเพลงนี้มาร้องกับพวกเราเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาเนี่ยถือว่าหนึ่งก็ได้เขียนด้วยนะครับถือว่าเขียนเองแล้วก็เป็นเพลงที่น่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดพออาจารย์บอกว่าแต่งเองเนี่ยตอนนั้นประสบการณ์เรามีเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะมันได้เขียนออกมามีเพลงนี้มีประสบการณ์ก็คือเพลงนี้เขียนอันนี้รายการแรกที่ได้คุยแบบนี้นะตอนนี้ขอเชิญพบกับพิธีกรคู่ขวัญซานินิพาพรและตั้มวราวุธสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาวเชฟวันนี้พี่ต้องทำตัวให้ภูมิฐานนิดนึงไล่เป็นไรเอ่ยยกไล่ทำไมเอ่ยไล่ยกเพราะว่าวันนี้รับบทแม่คือแขกที่จะมาเนี่ยก็คือเป็นแก๊งเพื่อนของลูกสาวพี่ก็เล่นละครหลายเรื่องผมไม่รู้นะลูกสาวจากซีรีส์แต่ถ้าพูดถึงซีรีส์เนี่ยรายการเราส่วนใหญ่จะเชิญแบบนักแสดงจากซีรีส์ที่เป็นแถวหน้าอยู่แล้วซีรีส์ที่ดังมากๆถึงได้มาออกรายการเราอยู่แล้วมึงอยู่เป็นเหมือนมึงรู้ว่าใครจะมาซีรีส์เรื่องนี้ดังมากๆแล้วก็มีหลายตอนตอนแรกเขาจบไปแล้วกระแสตอบรับก็ดีมากเล่นเป็นแม่ตอนแรกชื่อตอนอะไรเอ่ย My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 ตอน Cinderella นี่คือตอนสโนไวท์แล้วนักแสดงของตอนนี้มาสาวสวยทั้งหมดเลย3 สาวค่ะเฟย์เพิร์ทและน้องปรางสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนจะพูดคุยกันพี่เอาเก้าอี้มาให้นั่งก่อนเก้าอี้รีบมาเลยฮะวันนี้ดูจัดแจงเป็นพิเศษเอาอย่างนี้ดีกว่าให้น้องๆเขาแนะนำตัวกันดีกว่าเริ่มต้นทางนี้เลยลูกเพิร์ทจ๋าสวัสดีค่ะเพิร์ทวินสราตั้งกิจสุวรรณิชค่ะรับบทเป็นบิวตี้ค่ะในเรื่องก็จะเป็นเพื่อนสนิทของสโนค่ะก็คือเฟย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสวัสดีค่ะเฟย์นะคะแพรวาบุญนาคค่ะรับบทเป็นสโนไวท์ค่ะสวัสดีค่ะปรางค่ะปรางชนีวีรวรรณค่ะรับบทเป็นของขวัญค่ะก็เป็นเพื่อนของสโนค่ะคืออย่างนี้เราต้องบอกอย่างนี้ว่ามีความสามารถต้องแคสต้องผ่านการแคสทุกอย่างกว่าจะได้มาเล่นนะไม่ได้ว่าอยู่ดีจะมาเล่นกันง่ายๆแล้วสาวๆเล่นเก่งมากคุณได้ดูไหมครับโอ้โหฉันขอบคุณมากปั่นไส้แบบอยากจะตีเรื่องแก๊งทำไมพี่ถึงอยากจะตีเพิร์ทอ่ะมีความแบบแอบรังแกเพื่อนนิดกากันแอบรังแกเพื่อนก็คืองงโก๊ะไม่รู้เรื่องก็ให้เขามาไปเขาหลอกบางนั้นเขาก็ส่งช่วยเพราะที่เขาเนิร์ดไงเขาเนิร์ดเขาก็ส่งไม่เป็นไรนะแจ๊ไปฝั่งนี้ก็คืออ๋อเหรอได้นักคือตาใสแต่คาแรคเตอร์ที่แต่ละคนได้รับดูแบบขัดกับตัวเองเหมือนกันนะใช่ไหมหรอคะจากนี้ก็คือต้องมีเรื่องคุยแล้วล่ะแสดงว่าอย่างเฟย์เนี่ยคาแรคเตอร์คือเป็นยังไงกับตัวตนของตัวเองคือสโนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วในช่วงแรกๆของ EP อะค่ะมันก็จะเป็นคนที่แบบว่ายอมคนแบบโดนแกล้งก็จะแบบเฮ้ยขอโทษแล้วกันอะไรเงี้ยพี่ตั้มนึกออกไหมมันจะแบบยอมไปหมดอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เฟย์จริงๆหนูรู้สึกแบบโอ้ my god not me เลยอย่างเฟย์นี่ในชีวิตจริงก็คือโดนบูลลี่คือก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้ไม่เคยเลยพี่ตั้มแต่ว่าพอมาทำงานตรงนี้ค่ะมันเหมือนโดนคนคาดหวังเนาะโดยที่เราออกไปแสดงเรื่องแรกคือชื่อ Snow White อย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนแรกคนเห็นแค่รูปปก
เราไม่เข้าใจถึงพล็อตเรื่องว่าทำไมถึงต้องเป็นเราที่มาแสดงเป็นสโนว์ไม่เห็นจะไวท์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะมาเริ่มวิจารณ์เราในเรื่องของภาพลักษณ์แล้วว่าทำไมถึงดูแบบไม่เหมือนนางเอกที่ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่เขายังไม่ค่อยเข้าใจพล็อตเรื่องว่าจริงๆแล้วมันมีที่มาของมันนะ ทำไมตัวนางเอกต้องเป็นคาแรคเตอร์แบบนี้ ใช่ วางไว้เพราะอะไร แล้วเฟย์มีวิธีคิดยังไงที่จะต่อสู้กับอะไรพวกเนี้ย คือตอนแรกเฟย์ตกใจเหมือนกันนะคะคือหมายถึงว่าแบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไงคือก่อนหน้านี้คนจะวิจารณ์เรายังไงเราไม่ค่อยสนเท่าไหร่ค่ะคือหมายถึงว่าแบบเราก็รู้สึกว่าเราปล่อยผ่านได้แต่คราวนี้พอมันมาถึงหูเราจริงๆแล้วที่แบบเรามานั่งอ่านได้ตลอดเวลาแล้วเฟย์เป็นคนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะตอนแรกมันจัดการไม่ถูกก็เลยแบบมีร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะแต่คือยังโชคดีว่าเฟย์มีคุณแม่ที่คุยได้ทุกเรื่องคือนั่งคุยกับแม่แล้วแม่ก็บอกว่าสุดท้ายรอให้ผลงานมันพิสูจพวกเขาดีกว่าคือเราก็ตั้งใจทำงานของเราไปก็ถ้าสมมติว่าเขามาวิจารณ์เราเรื่องการแสดงเราไม่ดีอะไรเงี้ยเราเอามาปรับปรุงได้แต่ว่าถ้าเรื่องรูปร่างภายนอกที่เรารู้สึกว่าเราพอใจของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยไปแล้วสุดท้ายก็มาดูว่าเราพอใจกับเราที่จุดไหนไม่ต้องไปฟังคำคนอื่น หนูเป็นคนสวยนะคะหนูเป็น ดี คน สวย นะคะหนูเป็นคนสวยมากเนี่ยรูปหน้าหนูเป็นรูปหน้าหัวใจหายากนะ เอาจริงหน้าเขาแบบหน้าโมเดลนะเป็นหน้าเก๋อะ เวลาหนูได้รับเขาชมหนูจะทำตัวไม่ถูกใช่ปะ ทำง่ายๆเลย รับคำชมนั้นแล้วก็ยิ้มภูมิใจไปเท่านั้นแหละ มาพูดถึงเพิร์ดวัน เพิ นี้ ร์ดเพิร์ดในเรื่องคือซีเรียสมากจริงจังมากเหมือนไม่ใส่ใจคนอื่นไปเลยอะ ใช่ค่ะตึงกับทุกอย่างมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าผิดพลาดนิดหน่อยคือแบบไม่ได้ไม่ยอมหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่ในเรื่องซีเรียสมาก แต่ในตัวจริง ๆ คือ ไม่คิดอะไรเลย เขาบอกว่าหนูเป็นคนเอิร์กอาร์ก เอิร์กอาร์ก เอิร์กอาร์กที่หมายถึงว่าคนอารมณ์ดีหรือเปล่า หัวเราะตลอด ใช่แบบไม่ซีเรียสกับอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ขับง่าย ขำง่าย จริงๆนี่ต้องบอกนะเขาอยากเล่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเทพนิยายมีอะไรอีกเรื่องแบบเขาก็อยากเล่นเป็นเมอร์เมด ทำไมถึงอยากเล่นเป็นเมอร์เมดอะ คือเพิร์ดตอนเด็กชอบไอ้เมอร์เมดลิตเติ้ลเมอร์เมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบเหมือนเราสนองนี้ตัวเองโดยการที่แบบคือขอร้องป้าเลยขอร้องเลยว่างๆเอาผ้าห่มมาพันขาให้เพิร์ดหน่อยแล้วเพิร์ดก็กระดึ๊บเป็นอย่างนั้นในบ้าน ฮะทำไมเธอไม่รู้สึกว่ามันหนอนแทนนางเงือกบ้างอะ ป้ามาพันให้หน่อย คนเอิร์กอาร์กเขาก็ แต่ ทำ ดี กัน รู้ป่ะทางศาสตร์การแสดงอะ ยังไง คือเป็นคนที่มีจินตนาการแล้วเชื่อว่าตัวเองเป็นสิ่งนั้นแล้วเล่นได้อะนี่คือดีนะมาถึงทางนี้ดีกว่าน้องปางเนิร์ดเหรอ ไม่คือเราเป็นเนิร์ดที่อาจจะไม่ได้มั่นใจเหมือนสโนว์เหมือนบิวตี้แต่ว่าเราฉลาด เราเนิร์ดมาชีวิตจริงเราเนิร์ดไหม ไม่นะหนูว่าหนูไม่เนิร์ด ถามเพื่อนดีกว่าปางเนิร์ดไหม คือเขาเป็นคนสนุกสนานเฮฮาคือในเรื่องเขาจะค่อนข้างเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อย ตัวจริงเขาจะเมาๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่คือคาแรคเตอร์ในเรื่องอย่างเงี้ยก็คือเราจะแบบคอยเราจะแล้วว่าแบบบิวตี้เธอแปลกๆแต่ว่าคนนี้คือเขาก็ยังโง่อยู่ เฟย์ในเรื่องสโนว์ในเรื่อง ในเรื่องเย็น เราไม่จะกี้เห็นเขา ไม่ ไม่ ใช่ ยังโง่อยู่ แต่ว่าที่นี้ดูอ่ะก็โง่จริงใช่ไหมปรางในซีรีส์คือเป็นเด็กเนิร์ดนั่นแหละ แต่เขาบอกว่าในชีวิตจริง เป็นสาวห้าวชอบชงผู้ชายให้เพื่อน คือขอแก้ที่บอกว่าชอบชมผู้ชายให้เพื่อนไม่ใช่ คือหมายถึงว่าสมมติว่าเพื่อนเราแอบชอบผู้ชายคนนี้ เราก็แค่แบบเราเป็นคนซัพพอร์ตไง อ่ะยกตัวอย่างสิยังไงสมมุติว่า เป็นคนอื่นได้ไหม เรามีผู้ชายคนเดียวโธ่พี่มาตั้งนี่ รู้เลย พี่รู้เลยว่า ไปทางนู้น พี่ทำใจไม่ได้ชงเพื่อนเรา ซิจูเอชันนี้คือพี่ตั้มชอบพี่เพิร์ดสมมติว่าเราไปกินข้าวกันอยู่กินข้าวหลังเลิกเรียน โอเคเป็นเพื่อนกัน เอ้ยพี่เพิร์ดวันนี้กลับยังไงอะ วันนี้หรอแท็กซี่มั้ง ตั้มส่งเพิร์ดให้หน่อยได้ป่ะเราเป็นห่วงไม่อยากให้เพิร์ดกลับบ้านเองเลย ดีเลยเราขับแท็กซี่พอดีเพิร์ด ถ้าสมมติปางชงให้อย่างเงี้ยแล้วผู้ชายเขารู้แล้วว่าชงให้เขาก็ต้องพยายามต่อ ใช่ เองถูกไหม ก็คือหมายถึงว่าเราแบบเกินให้นิดนึง ผู้ชายก็ต้องเป็นด้วย เขาก็ชงสาวๆ เรื่องของสาวๆก็มีกันบ้าง แต่เราก็ไม่ได้ชงเขาเพื่อขอแก้ตัวก่อน ต้อ ได้ ง ไหม คือต้องรู้ก่อนว่าเขาชอบ ใช่ จริงๆ เราถึงจะแบบว่าค่อยๆชงแต่ก็ไม่ได้ชงจนน่าเกลียดเกินไป ใช่ ฝ่ายผู้ชายก็ต้องเป็นฝ่ายพยายามด้วยไม่ให้ผู้หญิงพยายามอยู่ฝ่ายเดียวถูกไหม ผู้ชายก็ต้องมีเซนส์ที่ดีไอ้เหมือนไอ้ขับแท็กซี่เป็นไงได้ หรอ ไม่รอให้ใครชมด้วยมันชมตัวมันเองด้วย ชมตัวเองไปเลย คือทุกคนยังเรียนกันอยู่นะ เรียนอยู่ ถูกไหม ใช่ เรียนด้วยแล้วก็ถ่ายละครด้วย ใช่ หนักมากเลยนะ ใช่หนักมากก็ต้องตื่นเช้าไปมหาลัยต่อให้ได้อะไรเงี้ย เก่งนะเก่งในวัยเขาอะ ทำไมเราไม่บอกพ่อล่ะบอกพ่อบอกกองนี้เลิก4 ทุ่มหน่อยไม่ได้ไง ปกป้องไหน ไม่ได้ ฮะกองนี้อะกองเนี้ย กองนี้เลยไม่ อย่าเอาความในใจมาพูด
มารายการพี่วันนี้ ค่ะ เคยดูรายการเราไหมฮะ ดูค่ะ อุ๊ยขอบคุณมากนะคะ รู้ไหมรายการพี่เป็นรายการแนวไหน ตั้ง รายการน้ำตั้งกันแล้ว แนวตั้งฮะ เออ แสดงว่าแฟนรายการเราจริง ใช่ คือจะบอกว่าทุกวันนี้เวลาพี่ไปไหนเนี่ยเขาจะบอกว่ารายการพี่เนี่ยเป็นรายการตลกซึ่งจริงๆแล้วมันคือรายการเพลง พี่ขออนุญาตแทรกเรื่องเพลงสัก30 ทีแล้วกัน กว่าจะเข้าเรื่องนะเราอะ คือปกติแล้วอ่ะพี่จะให้แบบแต่ละคนอ่ะคิดแบบเพลย์ลิสต์ขึ้นมา เพราะว่าบางทีอ่ะเราทำงานแบบอยู่ในรายการเพลงเนี่ยคนก็อยากจะฟังเพลง แล้วก็บางทีก็นึกแบบอยากมีเพลงอะไรเพราะๆเพลงเก่าๆหรือว่าเพลงในยุคปัจจุบันได้อัปเดตเทรนด์กันเพราะฉะนั้นวันเนี้ยจะขอแบบเพลย์ลิสต์จากน้องๆได้ไหมคะ คนละ1 เพลงแล้วกัน อ่า เริ่มจากใครก่อนดี พระเอก ก่อน ใน นะ เรื่องเลยนางเอกของเรื่องเลย จริงๆ ปกติอะเฟย์ฟังเพลงเก่าค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเพลงช่วงแบบประมาณยุคนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเพลงของพี่ปามี่ค่ะ Living Love Color Black ค่ะ เพลงน่ารัก ทำไมชอบเพลงนี้อ่ะ เพราะตั้งแต่เริ่มเพลงจนจบเพลงเลยค่ะ แล้วมันเป็นฟีเจอริงที่ดีมากระหว่างพี่ปามี่กับพี่สิงโต ก็เลยชอบมาก ก็ใจยังรักอยู่ฟังอยู่ crying for you อยู่ทั้งที่รู้อยู่ไม่มากก็ใจยังจำอยู่เพราะรักอยู่ waiting for you อยู่ waiting for you อยู่ตรงที่เดิม เพิร์ดล่ะครับ พิจารณาค่ะ มาเก็ตเทีย ใช่ค่ะ ทำไมชอบเพลงนี้คะ ตอนแรกอะจะบอกว่าฟังครั้งแรกเพิ่งยังเฉยๆ ยังรู้สึกว่ายังเราจูนไม่ติดอะไรเงี้ยค่ะ พอฟังเรื่อยๆอะแล้วพอฟังความหมายจริง ๆ รู้สึกว่าความหมายมันดีมาก ก็เลยชอบความหมายกับทำนองด้วยค่ะ ว้าวรักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าไม่น้อยก็นกยินเสียงและมวลแมลงในท้องนภามากกว่าพื้นดินไม่ต้องเมฆทรายบนชายหาดและถ้ามันยังคงไม่พอให้เอาทะเลไปรวมกับเขาไอ้นี้ต้องสร้างและเงาละอองดอกไม้ที่ในอากาศมีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา เพลงต่อไปเลยลูก ค่ะของดังก็เป็นเพลงสลักจิตค่ะ สลักจิต ทำไมถึงชอบสลักจิตฮะ ชอบทำนองชอบตอนแรกที่ฟังแบบไม่ได้ตั้งใจฟังมากตอนแรกก็คือเหมือนช่วงนั้นมันฮิตเนาะก็ได้ยินผ่านๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะรู้สึกว่าเป็นภาษาที่แบบหาหลังๆ ไม่ค่อยมีภาษาอย่างเงี้ย ภาษาสลัดสลวย ใช่แล้วก็ฟังอย่างนี้เรารู้สึกว่ามันสบาย ค่ะ ตามนัดพบเจอกับเธอวันคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอในอ้อมกอดเขาแม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำสบตาเขาบางทียังเคยคิดว่าเธอมองฉันได้ยินเสียงเพลงรักของเธอในใจซ้ำๆรู้ดีเราคงไม่มีวันพบเธอแต่ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำแอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ งั้นจะให้น้องๆฝากซีรีส์เลยแล้วกัน ครับ ได้ ผม ค่ะ ว่าเราจะติดตามกันได้วันเวลาไหนกันบ้างครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ Snow White 2022 นะคะ ทุกวันเสาร์ 3:30 นะคะ ทางช่องวัน 31 นะคะ แน่นอนว่าทุกตอนนะคะ ทุก EP เนี่ยคือเข้มข้นแน่นอน ถ้าดูไม่ทันนะคะ ดูย้อนหลังได้ที่ วันดีค่ะ แอปพลิเคชันมันดี แอปพลิเคชันวันดี ทุกที่ทุกเวลาค่ะ เขาทำงานกันเป็นทีมเขาเตรียมกันมาแล้ว ก็แค่ผายมือเท่านั้นเองเขาก็รู้แล้วว่าต้องทำอะไร อย่าลืมไปสนุกกับน้องๆทีมนี้ด้วยนะครับ ค่ะ ผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเสถียรทำมือ วันนี้ซาวด์เช็คอัปเดต มีเพลงใหม่มาฝากครับ กับเพลงสุขหันษาเพลงใหม่ล่าสุดจาก20 Hertz บอกเลยว่าโดนอกโดนใจเราคนทำงาน เพื่อรอถึงวันสุดสัปดาห์แบบสุดๆ แถมยังได้แรปเปอร์ขวัญใจวัยรุ่นกันเนอร์มาร่วมสร้างความสนุกอีกด้วย เดินตูดบิดอยู่ในล้อแองเจลิสผมมาใส่ลิโอเวนแบบว่าเต้นซีวอลเขียนใส่สมอลท็อกแบบว่า baby I wanna be with you เชียร์แบบว่าอยากจะทำตัวจับผิดวันศุกร์เดี๋ยวไปเที่ยวเชียร์บอกว่าหมดสิทธิ์หลังเชียร์สักประดุกเชียร์แบบว่าสักผิดเจอมาทาทิตย์มันเหนื่อยล้าโอ้ปล่อยมันออกมาอย่าเก็บมันไว้ It's Friday night
It's party night ใครที่อยากรับชมแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังเพลงที่ YouTube จีนแลบแต่ว่าตอนนี้ไปฟังเพลงเพราะๆจากเสถียรทำมือ และพวกเราซาวด์เช็คในเพลงเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมากันได้เลยครับ ได้ข่าวว่าจะเจอปัญหาก็เลยต้องโทรมาถามไทยก็เราเคยเป็นคนรู้ใจถึงเลิกกันไปยังมีเยื่อใยต่อกันเขาทำให้เธอเจ็บมากไหมได้ข่าวร้องไห้ไม่เว้นวัน ให้รู้ว่าเธอยังมีฉัน ไม่แปรผันผ่านมานั้นไม่มีใคร เจ็บเมื่อไรก็โทรมาอย่าคิดว่าเป็นคนอื่นไกลหากเขาไม่มีเยื่อใยจะทนทำไมกับคนใจดำเจ็บเมื่อไรให้โทรมาจะไม่ต่อว่าเลยสักคำจะรักษาแผลใจที่เขาทำลบรอยช้ำเติมคำรักปักไว้แทนให้รู้ยังมีอีกคนคิดถึงเจ็บนิดหนึ่งอย่าขังไว้ในใจผ่านมาก็ให้เลยผ่านไปเริ่มต้นใหม่ไม่สายหรอกคนดี เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาอย่าคิดว่าเป็นคนอื่นไกลหากเขาไม่มีเยื่อใยจะทนทำไมกับคนใจดำเจ็บเมื่อไหร่ให้โทรมาจะไม่ต่อว่าเลยสักคำจะรักษาแผลใจที่เขาทำลบรอยช้ำเติมคำรักปักไว้แทนให้รู้ยังมีอีกคนคิดถึงเจ็บนิดหนึ่งอย่าขังไว้ในใจผ่านมาก็ให้เลยผ่านไปเริ่มต้นใหม่ไม่สายหรอกคนดีพี่สาวเช็คขอต้อนรับพี่เสถียรทำมือ สวัสดีครับคุณตั้มสวัสดีครับ จริงๆอยากเรียกอาจารย์ เรียกอาจารย์เลย เรียก เนาะ อาจารย์ได้ไหม เรียกได้จริง ๆ เป็นระดับอาจารย์แล้ว เนอะ แล้วผมเชื่อว่าอนาคตเผื่อๆจะต้องมีความเป็นศิลปินแห่งชาติได้ ใช่ ไม่แน่นะ แล้วเพลงที่เราได้ร้องไปเนี่ยเป็นเพลงดังของพี่เสถียรด้วย เพลง เป็นเพลง อมตะ ดังของอาจารย์เลย อืมครับทำไมเลือกเพลงนี้มาร้องกับพวกเราอะ เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาเนี่ยถือว่าหนึ่งก็ได้เขียนด้วยนะครับถือว่าเขียนเองแล้วก็เป็นเพลงที่น่าจะได้รับความนิยมมากที่สุด ค่ะ ที่ทำมาแล้วก็เหมือนกับแฟนเพลงเราจำได้แล้วก็จำได้ดีฉะนั้นก็อยากจะท้าความว่าก่อนที่เราจะมีซิงเกิลใหม่เราจะ
อยากให้ฟังเพลงนี้ เราคือเจ้าของเพลงนี้นะจำกันได้ไหม ครับผม แต่หนูอยากรู้ว่าพออาจารย์บอกว่าแต่งเองเนี่ย ครับ ตอนนั้นนะประสบการณ์เรามีเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะมัน มี ได้เขียน ครั ออกมา มีเพลงนี้มีประสบการณ์ก็คือเพลงนี้เขียนคิดถึงตอนสมัยเป็นนักเรียนอยู่ เหมือนกับไปชอบอย่างนี้ชอบ อันนี้รายการแรกที่ได้คุยแบบนี้นะ เอาเลยเป็นชอบน้องสาว เพราะเราเขาอยากรู้ว่าคนที่เขาแต่งเพลงอ่ะเขาก็จะมีประสบการณ์ในช่วงนั้นช่วงนี้หรือมันเป็นเรื่องของใคร แล้วเพลงนี้ดังด้วย ใช่ไปแอบชอบสาวไปแอบชอบสาว ใช่ครับ แอบมักผู้สาว มักผู้สาวสมัยมัธยม ค่ะ แต่ก็เหมือนเด็กวัยเด็กทีนี้เขาก็ไปมีคนใหม่ ซึ่ง อ๋อไปมีหมายถึงว่าเราเคยคบกันก่อน ใช่เคยคบกันธรรมดานะฮะ อ่าฮะ ทีนี้เขาก็มารู้ตอนหลังทีนี้เขาก็ไปมีแฟน ซึ่งแฟนพอมารู้ตอนหลังก็เป็นเพื่อนผมอีกทีอะไรอย่างเงี้ยครับพอกลับเหมือนกลับบ้านแล้วไปเห็นภาพอันหนึ่งเห็นคนที่เราเคยรักตอนนั้นอ่ะเขาเหมือนกับลำบากนู่นนี่เป็นนู่นนี่เราเห็นแล้วก็มันก็สะท้อนกลับมา ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมา ใช่ครับ เหมือนยังมีใจหวังดี หวัง มันเป็น ดี มันเป็นความหวังดี ใช่ครับ มันอาจจะไม่ใช่ความรักกว่าแต่มันคือความห่วงกับความหวังดีว่า ใช่ เอ้ย ครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาได้ ใช่ นะยังนี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคน ใช่ครับ เพลงนี้แต่งเมื่อกี่ปีที่แล้วครับ อยู่ในชุดที่ 3 ไม่แน่ใจว่าปีไหน ดังมาก นะครับ ประมาณ15ได้ยังครับ ได้ครับประมาณ 15 ได้ แต่ทุกวันนี้ก็ยังต้องบอกว่า เป็นเพลงที่เวลาสายประกวดลูกทุ่งอีสานก็ยังเอามาร้องนะ ใช่ ครับ ยังเป็นเพลงอมตะอยู่ ครับผม แล้วเมื่อกี้เสียงเมาส์ออร์แกนอะมันบาดมากเลย นะ นะพี่เป่าพี่ยังใส่ฟีลลิ่งเวลาเป่านี่ภาพมาไหมในวัยนั้น ใช่ครับ คือพอตอนอัดเสียงก็จะผมก็มีส่วนร่วมบางทีก็ได้เล่นกีตาร์บ้าง ได้เล่นเป่าเมาส์บ้าง แล้วมันก็เลยแบบใส่อารมณ์เข้าไปในแบบเครื่องดนตรีมันคือเครื่องดนตรีมันไม่ใช่แค่เครื่องดนตรีมันเป็นเครื่องที่เล่าได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกด้วย ครับ อืม ใช่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่ได้เป็นแค่นักร้อง ครับ นักดนตรีอย่างเดียว ทุกวันนี้มีทำอย่างอื่นด้วยถูกไหมพี่ ก็นอกจากทำเพลงแล้วก็มีทำร้านอาหารด้วย ร้านอาหารชื่อว่าร้านอะไรครับ ร้านบ้านในเสถียรธรรมมือ อยู่ตรงไหนครับพี่ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเลยครับ อ๋อขายอะไรอาหารอีสาน อาหารทั่วไปเลยครับ ใช่ครับอาหารตามสั่งก็เน้นไปทางอีสานเนี่ยครับ น้ำแข็งที่ร้านเย็นมาก รู้ไหมมันเย็นขนาดไหน ยังไงคะยังไง ศรีสะเกษน้ำแข็งจะเย็นมาก ทำไม ใช่เย็นเย็น เย็น เย็นมันเย็นคัก คือมีโปรแกรมจะมาเปิดในกรุงเทพบ้างไหมครับร้านอาหารหรือว่า ไม่มีครับ ขายที่ศรีสะเกษ ที่ อย่างเดียว ตั้งใจทำก็คือเป็นเอาไว้ให้ครอบครัวครับ ค่ะ ลูกหลานก็มาอยู่ญาติๆมาทำกัน แล้วอาจารย์อยู่ที่นู่นด้วยไหมคะ อยู่ที่นู่นแล้ว อ๋อถ้าหมายถึงว่าอยู่ประจำที่นู่นอยู่แล้ว สมมติว่าใครไปที่ร้านก็จะได้เจอ เจอเลยครับ แล้วร้องเพลงในร้านตัวเองไหม ก็ร้องครับ ถ้าเขาตั้งใจไปฟังแล้วก็ร้อง เหมือนกับว่าอาจจะไม่เยอะหรอกอาจจะโต๊ะ1 2 โต๊ะก็ร้อง ถ้าเขาแบบมึงจะตั้งใจไปเจออย่างเงี้ยครับเราก็ต้องร้อง โชคดีมากเพราะฉะนั้นใครที่ไปศรีสะเกษก็ไปทานร้านอาจารย์ได้ แล้วร้องเพลงที่ร้านก็ไม่พอ สมมติว่าใครอยากไปดูแบบว่าร้องเพลงตอนนี้อาจารย์ก็คือมีร้องเพลงเปิดหมวกด้วย ใช่ครับ แต่ว่าการเปิดหมวกเนี้ยคือทำเพื่อการกุศลด้วย ครับ ใช่ไหม ผม คะ ใช่ อาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมว่าไปเริ่มต้นได้ยังไง เพราะตอนแรกเริ่มต้นพอเราเห็นความลำบากปุ๊บเราจะหาเงินมาจากไหน เราจะทำโดยวิธีไหน เพราะว่าทุกคนบาดเจ็บมาจากโควิดแล้ว ค่ะ ครับ จริงๆทุกครั้งที่จะทำการกุศลนี่ทำไม่เคยขาดอยู่แล้วครับ ทุกปีเป็นเรื่องประจำที่เมื่อเกิดเหตุการณ์เราจะทำทันทีเลย อืม การตอนแรกปีนี้น้ำท่วมปีนี้ก็ไปเปิดที่เขมราชจังหวัดอุบลก่อน ค่ะ แล้วเปิดที่ศรีสะเกษแล้วก็มาจัดคอนเสิร์ตที่ร้านอีก 16 ตุลาที่ผ่านมา ก็รวมแล้วได้เงินประมาณ150,000 อืม ก็ไปช่วยพี่น้องที่ประสบอุทกภัย ใช่ครับ ไปซื้อของมาหมดเลย ทั้งของจากพี่น้องมาช่วยเป็นของเลยเป็นอาหารการกินข้าวสารเนี่ยครับ ค่ะ แล้วก็แพ็คไปเราก็ไปมอบซึ่งลำบากมากนะครับ ไปมอบที่ไหนมาบ้างครับ สิรินทร์ก็ไป ครับ แล้วที่ศรีสะเกษก็จะเป็นอำเภอศรีราชอยู่ประมาณ 4 หมู่บ้าน สุรินทร์นี่น้ำท่วมมิดเลยนะ มิดเลยครับ มิดนะ ผมถามดูว่าประมาณกี่เมตร อย่างน้อย 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร คือเราก็จะเลือกเฉพาะที่แบบว่าหนักๆก่อนถู หนั ไห ก มครับ ๆก่อนใช่ครับ อ๋อตอนนี้พี่เสถียรมีโปรแกรมว่าเราจะมีไปเปิดหมวกที่ไหนเพื่อคนจะตามไปทำบุญหรือว่ามีเพจหรืออา สมุด ได้ครับ เลขบัญชีอะไรหม บอกได้ ครั เลยนะคะ ได้ครับ ตอนนี้ผมคิดว่ากลับนี้ไปผมน่าจะไปที่แรกน่าจะไปที่อำเภอกันทะลักก่อน ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดในเมืองผมเปิดแล้ว ผมก็อาจจะไปเปิดต่างอำเภอ ซึ่งอยากให้คนต่างอำเภอที่มีส่วนร่วม ครับ ในการที่ช่วยกัน ใช่เพราะว่าบางคนอยากช่วยเนาะแต่ว่า ใช่ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นด้วยยังไงจะไป ใช่ ทางไหนดี ครับคือต้องบอกว่าตอนเนี้ยน้ำเนี่ยก็เริ่มลงแล้วแหละ อืม แต่ว่าถึงแม้จะลงเนี่ยประชาชนเขายังต้องการการฟื้นฟู โอ้โห เนาะบ้านต่าง ใช่ ๆ สิ่งต่างๆ ยังต้องฟื้น ส ฟู วน อีกเยอะ ไร่นาอีกอะ เออ หลายอย่าง ใช่ ทำมา ครับ หากินไม่ได้ ใช่ เลย แต่ต้องบอกงี้นะที่อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าคอยช่วยเหลือผู้คนมาอย่างเงี้ยเพราะว่า
อาจารย์เองก็เคยลำบากมาก่อน ใช่ครับ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ เห็นอาจารย์บอกว่าเปรียบตัวเองอ่ะเหมือนกับดอกจานซึ่งเพลงใหม่เนี่ยนะที่อาจารย์ปล่อยเนี่ยก็คือชื่อเพลงว่าดอกจานไม่เคยบาน ในเมืองนี้ ในเมืองนี้ ผม ทำไม ไม่รู้ ถึง ว่าดอก เปรียบ จานคืออะไร เทียบแบบความลำบากกับดอกจานนะคะ ดอกจานมันเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เกิดได้ในทุกสภาวะอากาศ มันจะแล้งจะไม่มีน้ำอะไรก็ช่างมันจะเบ่งบานสวยงามมันจะเป็นสีแสดอะครับ แล้วทำไมอาจารย์ถึงเปรียบเทียบว่าตัวเองคือดอกจาน เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นที่ภาคอีสานแล้วเราก็เป็นคนอีสาน ซึ่งเมื่อดอกจานเนี่ยดอกไม้ดอกเนี้ยมันเป็นตัวแทนของคนอีสานแล้วอยากจะให้ทุกคนสู้ อยากให้ทุกคนมีความอดทนเหมือนดอกจางที่ไป จะเกิดตรงไหนก็ได้ ใช่จะเกิดตรงไหนก็ได้ ไม่มี เบ่งบา น้ำไม่ได้ชื้น ใช่ ไม่ได้อะไรก็ยังอยู่อ่ะ ใช่ก็ขอให้ทุกคนมีความอดทน อย่าทิ้งความฝันสู้ไปให้ถึงที่สุด และผมคิดว่าคำว่าดอกจานเนี้ยมันจะบานได้แน่ๆสักวันหนึ่ง แต่คำว่าดอกจานไม่เคยบานในเมืองนี้นั่นหมายความว่ามีต้นดอกจานอยู่ในเมืองนี้แต่มันไม่เคยบานมันทำไม มันบาน แ ยากมากเลย คนเราดีกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยแม้แต่ผมเองเนี่ยต้องผ่านอะไรเยอะแยะก็เลยให้เพลงนี้ขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังสู้อยู่เหมือนกันนะ ถึงจะบอกว่าไม่เคยบานในเมืองนี้คือมันไม่ได้บานง่าย แต่มันต้องบานได้สักวัน ไม่บานง่ายแต่บานได้ครับวัน ใช่ครับ เพราะบางคนอ่ะเขาก็เจอเรื่องราวหนักๆในชีวิตนะครับ ใช่ แล้วก็ ครับ แบบเอ๊ะทำไมฉันไม่เคยเจอเรื่องดีๆในชีวิตเลยมันที่นี่มันใช่ที่ของเราหรือเปล่า ใช่ แต่มันต้องมีสักวันเหรอที่มันต้องเป็นที่ของเรา วันนี้แบบอาจารย์เป็นผู้ให้แบบเต็มที่เป็นผู้ให้ทั้งไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่เราเห็นกัน และก็เป็นผู้ให้กำลังใจผ่านเพลงด้วย ครับผม อันนี้คือดีมากๆซึ่งทราบข่าวมาว่า MV ตัวนี้เน็กนฤพลมาเล่นด้วย ครับผมได้ ทำไมถึงเป็นเน็กครับเลือกเองมาครับ เน็กโดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าคุ้นเคยกันเป็นคนที่ตามฝันเหมือนกัน สู้ชีวิต เน็กก็ไม่ใช่ง่าย พอถ่ายทอดออกมาก็ผมไม่ชอบ ก็เหมือนกันเน็กเป็นตัวแทนผมด้วย เราก็มองเห็นเป็นภาพเราแบบ ทำไมเนี่ยอายุขนาดนี้อะไรเงี้ย เอาละถ้าคนอยากได้กำลังใจดีๆ จากเพลงนี้เขาต้องไปฟังที่ไหนได้ ค บ้า รั ง บผมYouTube แกมมี่โกก็ต้องฝากด้วยฝากติดตาม เพราะว่าตอนนี้บริษัทแกมมี่โกเรามีแท่งเพื่อชีวิตขึ้นมาอีกหนึ่งแท่งก็คือโคคนเพื่อชีวิต ซึ่งผมก็มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นแท่งที่ทำเพลงเพื่อชีวิตโดยตรงเลย ครับ ฝากตรงนี้ด้วยนะ ก็ติดตามจริงเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เหมาะกับคนไทย ครับ ในช่วงนี้เลยไม่ว่าจะผ่านโควิดมา ครับ เจอประสบภัยน้ำท่วมอีกต่างๆ แล้วก็สำหรับคนที่มีความฝันผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ทุกคนมีสิ่งที่กำลังจะไปถึงแต่มันจะเจอแบบขวากหนามและความยากลำบาก ครับ ฟังเพลงนี้เพื่อจะดีขึ้น ครับ วันนี้ขอบคุณพี่เสถียรทำมือด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ข คุ อบ ณ คุณ ช่อ ค่ะ งครับคุณ คุณผู้ชมค่ะจริงๆ เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้เนาะเราไม่รู้นะว่าเมืองเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยนะมันถูกขับเคลื่อนด้วยคนภาคอีสานส่วนใหญ่เลยนะ เรากินข้าวพ่อครัวแม่ครัวคือคนอีสาน เราอยู่ในบ้านดี ครับ ๆ คนอีสานคือคนที่ทำคนที่ก่อสร้างคนสร้างไม่ได้อยู่นะคะ ส่วนคนอยู่ไม่ได้สร้าง คนเหล่านี้ค่ะเขาอยู่ในกรุงเทพใช้ชีวิตต่อสู้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือแววตานักสู้ของเขาค่ะ แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า ต่อให้ดอกจานมันไม่เคยบานในเมืองนี้ แต่สักวันมันต้องได้บานแน่นอนค่ะ ใครหมดกำลังใจฟังเพลงนี้ค่ะ ดอกจานไม่เคยบานในเมืองนี้จากพี่เสถียรทำมือค่ะ มาอยู่กรุงเทพเมืองเทวดาในฐานะผู้ที่มาอาศัยเฮ็ดเวียกแลกเงินพอกุมมือเว้นไปบ่ไปใส่มาใส่คือเก่าคือทอดเด้คือทอดพ่อกับแม่เป็นจังใดเนอทางบ้านเฮาลูกอยู่ทางนี้ฝันยังไกลคือเก่าบ่ฮู้สิไปฮอดยามใดสายลมของโชคชะตามันพัดมันพาเอามาตั้งไกลนี่บ่นอเพิ่นเอิ้นสิวิไลแต่จังใดก็บ่คือบ้านเฮาเพราะดอกจานมันบ่เคยบานในเมืองความรุ่งเรืองมันบ่ได้เป็นของเขาอยู่เมืองเพิ่นให้อดเอาใหญ่แล้วให้อดเอาเด้อใจดอกจานมันบ่เคยบานในเมืองนี้แต่มือนี้ทางเมื่อบ้าน
ฝันสิเป็นคือใจสิพาชีวิตป่วยกลับคืนไปคืนเมื่อบ้านเฮามันทุกข์มันยากเลยบากหน้ามาอยู่ทนสู้ไปย้อนเฮาบ่มีเบิ่งปาฏิทินมันผ่านเดือนผ่านปีแต่ที่วันก็ยังบ่พอคือทอดเด้คือทอดแก้มอำทำเจ้าคือทอดกันอยู่บ่นอคนอยู่ไกลยังสำคัญอยู่บ่จักมือคงได้พอกันเด้อใจสายลมของโชคชะตามันพัดมันพาเอามาตั้งไกลนี่บ่นอเพิ่นเอิ้นสีวิไลแต่จังใดก็บ่คือบ้านเฮาเพราะดอกจานมันบ่เคยบานในเมืองความรุ่งเรืองมันบ่ได้เป็นของเขาอยู่เมืองพันให้อดเอาใหญ่แล้วให้อดเอาเด้อใจดอกจานมันบ่เคยบานในเมืองนี้แต่มือนี้ทางเมื่อบ้านเขายังไกลได้แต่หวังมือหนึ่งฝันสิเป็นคือใจสิพาชีวิตป่วยกลับคืนไปคืนเมื่อบ้านเฮาสายลมของโชคชะตามันพัดมันพาเอามาตั้งไกลนี่บ่นอเพิ่นเอิ้นสีวิไลแต่จังใดก็บ่คือบ้านเฮาเพราะดอกจานมันบ่เคยบานในเมืองความรุ่งเรืองมันบ่ได้เป็นของเขาอยู่เมืองพันให้อดเอาใหญ่แล้วให้อดเอาเด้อใจดอกจานมันบ่เคยบานในเมืองนี้แต่มือนี้ทางเมื่อบ้านเฮายังไกลได้แต่หวังมือหนึ่งฝันสิเป็นคือใจสิพาชีวิตป่วยกลับคืนไปคืนเมื่อบ้านเฮา